วัสดีค่ะทุกคนอยากบอกว่าง่วงมากคือตอนนี้เนี่ยวอมกำลังเดินทางไปที่ออสเตรเลียนะคะเมลเบิร์นคือพอดีว่าวอมจะต้องไปคอนเฟอเรนซ์ที่นั่นตอนนี้อยู่แอร์พอร์ตที่อัมสเตอร์ดัมนะคะก็กำลังเดินไปที่เกตไวเซอร์ของวอมก็ไปด้วยนะแต่ว่าพอดีว่าไปคนละไฟลท์กันนะคะก็เลยไม่ได้ไปด้วยกันนะอยากบอกว่าลุยเดี่ยวสุดโรงแรมแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ก็ประมาณจะ4 ทุ่มนะคะอยากบอกว่าสภาพดูหน้าสิเหนื่อยมากเลยคือตอนนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากนะคือวอร์มแค่ดูว่าพรุ่งนี้จะต้องไปกี่โมงอะไรยังไงนะคะที่คอนเฟอเรนซ์ของวอร์มนะคะคอนเฟอเรนซ์ของวอร์มคราวนี้นะคะเขาเรียกว่า GHGT14 นะคะชื่อเต็มของคอนเฟอเรนซ์นี้นะคะก็คือ International Conference on Greenhouse Gas Control Technologies นั่นเองนะคะก็จะมาพรีเซนต์งานของวอร์มนะคะนี่นะคะก็คือห้องวอร์มอันนี้ก็คือตรงที่วอร์มนั่งอยู่นะคะคือวอร์มแอบกินมาม่านูโดคัพไปด้วยนะตรงนี้นะคะก็เป็นเตียงนี่เตียงใหญ่มากเลยแล้วนี่ก็คือวิวตอนกลางคืนนี่สวยมากเลยคือชอบตรงที่ว่ามีชิงช้าสวรรค์นะคะแล้วก็มีกระจกอันใหญ่ตรงทางเดินนะนี่ก่อนไปส่วนห้องน้ำนะคะอยากบอกว่าห้องน้ำชอบมากพรุ่งนี้ก็ต้องตื่นเช้าก็เดี๋ยวสักพักก็คงนอนแล้วก็เจอกับทุกคนพรุ่งนี้นะสวัสดีค่ะทุกคนนี่นะคือวิวตอนเช้านะคะตอนนี้ประมาณจะ7 โมงเช้านะคือวอร์มนะยังเจ็ตแลกอยู่เลยแบบว่าตื่นเช้ามากตื่นประมาณตี 5อะไรเงี้ยตอนเช้าก็ไม่มีอะไรมากนะคะพอวอร์มแต่งตัวเสร็จนะวอร์มก็แบบมานั่งดูทำงานนะคะคือพอดีว่าวอร์มต้องเขียนเปเปอร์สำหรับที่วอร์มจะพรีเซนต์ในคอนเฟอเรนซ์นี้นะคะก็เปเปอร์นี้นะคะวอร์มก็ต้องทำสแตทนะคะซึ่งแบบว่าวอร์มก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มอะไรตรงไหนนะก็เลยต้องดูว่าต้องใช้ stat test อะไรที่แบบจะเหมาะสมกับ data ที่วอร์มเก็บมาได้นั่นเองนะคะเดี๋ยววอร์มจะไปกินอาหารเช้าข้างล่างกับ supervisor ของวอร์มนะคะอาจารย์ที่ปรึกษาของวอร์มแล้วเราก็จะเดินทางไปคอนเฟอเรนซ์ด้วยกันนะคะไม่รู้ว่าจะได้บล็อกเยอะขนาดไหนนะเพราะว่าอยู่กับอาจารย์นะคะไม่กล้าบล็อกเท่าไหร่อะไรอย่างงี้สวัสดีค่ะทุกคนเพิ่งเสร็จคอนเฟอเรนซ์นะคะอยากบอกว่าเหนื่อยมากคือแบบคือพอดีว่าวอร์มเป็นเจ็ตแลกด้วยนะเริ่มเจ็ตแลกประมาณตอนเที่ยงอะไรเงี้ยก็เลยเหนื่อยมากเราเริ่มฟังไม่รู้เรื่องหลังจากแบบตอนช่วงเซสชั่นบ่ายๆอะไรเงี้ยทุกอย่างโอเคนะคะคอนเฟอเรนซ์เสร็จประมาณ6 โมงนะคะตอนนี้ประมาณ6:15แล้วพอดีว่าวอร์มมากินร้านอาหารไทยนะคะคือพอดีว่าหิวอาหารไทยก็เลยอยากมากินอาหารไทยนะคะคือพอดีว่ามีอาหารไทยอยู่ข้างๆตรง Exhibition Center พอดีนะคะเรียกว่าบางป๊อปนั่นเองนะคะก็เป็นร้านอาหารไทยอยู่ตรงริมแม่น้ำเลยนี่อยากบอกว่าวิวสวยมากวอร์มก็สั่งผัดไทยไปนะคะกินข้าวเสร็จนะคะวอร์มก็จะกลับไปนอนพักผ่อนนะคะชิลๆที่ในโรงแรมนะพรุ่งนี้นะคะจะมีเซสชั่นสาหร่ายตอนช่วงประมาณแบบบ่ายๆหรือว่าเย็นๆอะไรเงี้ยแล้วก็พอดีว่าเพื่อนโพสต์ด็อกของวอร์มนะคะจะพรีเซนต์ตอนเช้าพรุ่งนี้นี่ผัดไทยมาแล้วน่ากินมากเลยตอนนี้นะคะวอร์มอยู่แถวด็อกแลนด์อยากจะบอกว่าวิวสวยและโรแมนติกมากเลยนะคะนี่เป็นวิวพระอาทิตย์ตกในอ่าวนี้นะคะมันจะเป็นแบบอ่าวฮาร์เบอร์อะไรอย่างเงี้ยเอาไว้เรือมาจอดนั่นเองนะคะแล้วคือแบบมันสวยมากเลยก็คือไอ้ที่มันเป็นโพอยู่ตรงเนี้ยก็คือเป็นที่ที่เอาไว้แขวน
สมอเหลือนั่นเองนะคะคือโรงแรมวอร์มนะคะอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะก็เดี๋ยวจะกะว่าจะเดินไปถึงโรงแรมเลยแหละขี้เกียจนั่งแทรมนะคะอยากจะยืนเส้นยืนสายบ้างนิวอมก็พรีเซนต์โปสเตอร์คุยกับนักวิจัยหลายๆคนอะไรเงี้ยแล้วก็แบบแต่ละคนก็มีไอเดียอะไรที่แบบว่าแบบน่าสนใจมากอะไรอย่างนี้ในการดูดคาร์บอนไดออกไซด์นะคะออกจากแบบอากาศแล้วก็คือในที่คอนเฟอเรนซ์อันนี้นะคะเขาก็จะมีแบบบูธของบริษัทด้วยนะแล้วก็มีบริษัทหนึ่งเนี่ยเป็นบริษัทญี่ปุ่นคือเขาทำเบอร์ชัวออกมาเป็นแบบการ์ตูนบอกว่าเป็นไอเดียที่แนวสุดๆเลยชอบมากเลยวันนี้นะคะวันที่3ของคอนเฟอเรนซ์เนี่ยเขาก็จะมีจัดกาล่าดินเนอร์นะคะวอมก็จะไปที่นั่นด้วยแล้วก็ไปทานข้าวกับนักวิจัยคนอื่นนะคะแล้วก็อาจารย์ที่ปรึกษาของวอมด้วยตอนนี้อาจารย์พรีเซนต์โปสเตอร์แทนวอมนะคือพอดีว่าเราเปลี่ยนกะกันนะก็เลยมานั่งพักนิดหน่อยแล้วก็วอมก็จะกะว่าจะไปเลคเชอร์ต่อนะคะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะคะคือคอนเฟอเรนซ์จบแล้วเรียบร้อยนะคะคือพอดีว่าวอมไม่ได้อัดคอนเฟอเรนซ์วันสุดท้ายนะเพราะว่าแบบว่ายุ่งอะไรเงี้ยแล้วคือแบบวันสุดท้ายเนี่ยวอมพอดีว่าไม่ได้ไปตอนเซสชั่นตอนเช้านะคะแล้วก็แบบว่าเหนื่อยมากจากคอนเฟอเรนซ์กาล่าดินเนอร์นะเมื่อวานนะคะพิธีปิดคอนเฟอเรนซ์เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากแล้วเหมือนเขาก็แบบว่าเซ็นแบบว่าแมสเซจว่าคือเราต้องแบบสนใจเกี่ยวกับเรื่องโลกร้อนนะคะแล้วคือแบบเทคโนโลยี CCS เนี่ย Carbon Capture and Storage เนี่ยเป็นอะไรที่แบบเราต้องควรทำนะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยโลกก็จะร้อนขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะคะวันนี้นะคะก็เป็นวันฟรีของวอร์มนะคะคือวอร์มเนี่ยไฟล์กลับพรุ่งนี้ก็เลยแบบว่าวันนี้เนี่ยจะเที่ยวให้เต็มที่นะนี่นะคะแพลนของวอร์มเนี่ยก็คือจะไปเมลเบิร์นซูนะคือที่วอร์มอยากไปสวนสัตว์นะคะเพราะว่าคือวอร์มเนี่ยอยากไปดูจิงโจ้นะไหนๆมาออสเตรเลียทั้งทีก็ต้องไปดูจิงโจ้ใช่ไหมอาหารมาแล้วเดี๋ยววอร์มขอกินก่อนแล้วกันนะคะยังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เช้านะ อยากบอกว่าลงสถานีผิดสถานีนะคะคือลงเลยสถานีมานิดนึงแล้ววอมก็เห็นว่ามันมีแบบเมลเบิร์นมิวเซียมด้วยนะก็เลยมานี่ก่อนละกันจะได้ไม่เสียเวลานะเมลเบิร์นมิวเซียมนะคะก็จะอยู่ในปาร์คนะคะตอนนี้อยากหากาแฟมากเลยง่วงมากฮัลโหลว่าทางเคาน์เตอร์ของมิวเซียมเนี่ยบอกว่าคือถ้าวอมอยากจะไปสวนสัตว์เนี่ยควรที่จะไปตั้งแต่เช้านะคะเพราะว่าสวนสัตว์เนี่ยมันใหญ่มากอะไรอย่างนี้ต้องใช้เวลาเดินเป็นชั่วโมงนะตอนนี้มันประมาณแบบบ่าย3แล้วก็สวนสัตว์นะคะปิดประมาณ5 โมงเย็นคือแบบกว่าจะไปที่นั่นก็ใช้เวลามา1 ชั่วโมงแล้วนะก็เลยคิดว่าสงสัยคงไม่ได้ไปดูจิงโจ้อยากบอกว่าแพลนผิดมากเลยวันนี้น่าจะตื่นเช้ากว่านี้เนาะลืมบอกเพื่อนๆไปว่าถ้าเราเป็นนักเรียนเนี่ยจากประเทศไหนก็ตามนะแล้วก็ถ้าเอาบัตรนักเรียนมาด้วยเนี่ยเข้าพิพิธภัณฑ์ที่นี่ฟรีนั่นเองนะคะแต่ว่าถ้าเป็นแบบผู้ใหญ่อะไรเงี้ยจ่ายประมาณ$25นะ
จอจิงโจ้แล้ว แต่ของปลอมนะแล้วก็นกกระจอกเทศด้วยแหละนี่แต่ว่าของปลอมนะคะปอมก็เดินในมิวเซียมเสร็จแล้วนะคะตอนนี้ก็มาเดินในตัวเมืองนะคือถ้าถามว่าเมลเบิร์นเนี่ยแบบตึกเนี่ยมันสไตล์เป็นรูปร่างอะไรยังไงอะไรเงี้ยคือตึกแต่ละตึกนะอยากบอกว่าไม่เหมือนกันเลยไม่ใช่แบบว่าทรงสไตล์ยุโรปด้วยนะคะคือแบบว่าในเมืองเมลเบิร์นเนี่ยคือตึกมันจะเป็นแบบสไตล์แบบโมเดิร์นไนซ์นะแล้วก็คือพอดีว่าต้องเปิดเช็คอีเมลนะคะเพราะว่าลมตัวไม่มี Wi-Fi นะในมือถือก็เลยต้องไปห้องสมุดแล้วไหนๆก็เอาเปเปอร์มาด้วยนะคะสำหรับคอนเฟอเรนซ์นี้ว่าก็เลยแบบยังไม่ได้อ่านเลยก็เลยเอามาอ่านแทนนะคะนี่ก็แล้วแต่ก็ตอนนี้เนี่ยกำลังจะเดินไปหาอาจารย์นะคะแล้วก็โพสต์ด็อกที่มาด้วยกันนะคะพอดีว่าจะไปกินข้าวด้วยกันค่ะสวัสดีค่ะวันนี้วันสุดท้ายแล้วเดี๋ยววอมก็จะกลับไปแล้วนะคะแต่คือไฟล์วอมเนี่ยมันตอนเย็นนะก็เลยยังมีเวลาไปช้อปปิ้งอยู่แล้วก็ยังมีเวลาไปดูซิตี้เซ็นเตอร์นะคะว่ามันเป็นยังไงปฏิบัติการของวันนี้ก็คือจะไปซื้อของฝากเพื่อนๆนะคะแล้วก็ไปหาแมกเนตเพราะวอมสะสมแมกเนตอยู่นะตอนไปไหนอะไรเงี้ยก็สะสมแมกเนตของเมืองนั้นไว้นะบายบายออสเตรเลียอยากมาใหม่มากเลยเพราะยังไม่ได้เจอจิงโจ้ใช่เดี๋ยวคราวหน้าจะมาเจอจิงโจ้ให้ได้นะจ๊ะจุ๊บตอนนี้นะคะเราก็มาประจนภัยหาถนนกราฟฟิตี้ให้หมดนะคือไม่ได้ให้หมดนะเพราะว่ามันมี50อันนะแต่ว่าหาอันใกล้ๆอันนี้นะคะตอนนี้อยู่ที่ ACDC Lane แบบแนวมากจานมองอยู่ตรงนู้นนะถ่ายรูปอยู่ ก็นี่สวยมากเลยแบบมีอะไรหลายอย่างแบบผสมเข้าด้วยกันนะคะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Queen Victoria Market นั่นเองก็คือพอดีว่าจะมาซื้อซิวเวเนียที่นี่นะเพราะว่ามันเป็นแบบ Market Open Market แบบนี้คล้ายๆแบบสไตล์จตุจักรเลยก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างเนาะแล้วมาดูกันว่าวอมจะซื้อแมกเนตได้ไหมตอนนี้อาจารย์วอมกำลังเลือกดูกระเป๋าอยู่